พิวเชื่อว่าหลายๆคนนะคะเคยทำวิชั่นบอร์ดแล้วก็รู้สึกว่าทำไมวิชั่นบอร์ดของเรามันไม่เห็นผลสักทีวันนี้พิวจะมาแชร์เคล็ดลับแล้วก็ความลับนะคะที่ทำให้วิชั่นบอร์ดของพิวเห็นผลคือพิวจะให้ทุกคนดูว่านี่คือวิชั่นบอร์ดของพิวเมื่อ2 ปีที่แล้วคือพิวบอกเลยนะว่าทุกอย่างที่อยู่ในวิชั่นบอร์ดเนี่ยคือมันเป็นจริงแทบจะทุกอย่างแล้วคือบางทีเรารู้สึกว่าเราทำวิชั่นบอร์ดแล้วทำไมมันไม่เห็นผลสักทีคือบางทีมันไม่ใช่ว่ามันจะเห็นผลใน1 ปีหรือว่าสิ่งนั้นมันจะมาใน1 ปีคือบางทีมันอาจจะมาในอีก2 ปีข้างหน้าก็ได้แล้วเดี๋ยวพิวจะให้ทุกคนดูทีละอันว่าอันไหนที่มันเป็นจริงแล้วบ้างแล้วทุกคนจะรู้สึกว่าทุกคนมีความหวังกับการทำวิชั่นบอร์ดมากขึ้นมากๆอย่างแรกเลยนะคะในภาพนี้คือพิวแปะไว้ว่าพิวอยากบิน business class ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นรูปเนี้ยก็คือพิวแปะไว้แล้วตั้งแต่2 ปีที่แล้วแล้วก็คือปีนี้นะคะก็เป็นปีแรกที่พิวเพิ่งสามารถทำตามสิ่งที่ตัวเองแปะลงไปในนี้ได้ก็คือการนั่ง business class ไปญี่ปุ่นนะคะใน vision board เนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นจริงเยอะมากๆเดี๋ยวพิวจะแปะรูปให้ทุกคนดูนะคะคือตอนนั้นเมื่อ2 ปีที่แล้วพิวยังอยู่บ้านแล้วพิวก็แปะว่าพิวอยากมาอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยอยากมาอยู่คอนโดตอนเนี้ยพิวก็ได้มาอยู่คอนโดตามที่พิวต้องการแล้วนะคะแล้วก็เนี่ยก็จะมีภาพที่พิวแบบอัดวล็อกเป็นรูปกล้องแล้วก็เป็นรูป YouTube ใช่ปะคือตอนนั้นพิวก็ยังไม่มี YouTube แต่ว่าตอนเนี้ยพิวก็มี YouTube แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วก็เมื่อก่อนพิวเป็นคนไม่เล่นกีฬาเลยแต่ว่าตอนเนี้ยพิวชอบเล่นกีฬาเทนนิสแล้วก็ racket sports อื่นๆมากๆอย่างพาเดลอย่างเงี้ยพิวก็ชอบเล่นอันเนี้ยคือที่นิวยอร์กพิวก็ได้ไปนิวยอร์กปีที่แล้วนะคะทุกคนคือพิวแบบมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นเยอะมากๆแต่ว่าเดี๋ยวพิวจะบอกความลับกับทุกคนว่าทำยังไงให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆคือพิวบอกเลยว่ามันไม่ใช่เพราะว่าพิวโชคดีมันไม่ใช่เพราะว่าพิวmanifest เก่งหรือว่ามันเป็นเพราะว่าพิวขอจักรวาลเก่งแต่พิวบอกเลยว่าอันเนี้ยมันคือวิธีการทำงานของสมองของเรานะคะคือหลายๆครั้งที่เราทำ vision board แล้วเรารู้สึกว่าเราผิดหวังแบบทำไมมันไม่ได้ตามที่เราแปะรูปไว้คือบางทีมันอาจจะขาดขั้นตอนบางขั้นตอนไปแค่นิดเดียวที่ทำให้เรายังไม่ไปถึงจุดนั้นในคลิปนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็น2 พาร์ทแรกก็คือทำไม vision board ที่เราทำมันถึงไม่เห็นผลแล้วก็พาร์ทที่2ก็คือ step by step ทำยังไงให้ vision board ของเรามันเห็นผลนะคะพิวมั่นใจมากๆว่าใครผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะจะสามารถทำ vision board ที่สามารถเห็นผลได้จริงๆเดี๋ยวพิวจะมาแชร์กับทุกคนในวันนี้ค่ะพาร์ทแรกเลยก็คือก่อนที่เราจะเริ่มพูดถึงว่าทำไมมันไม่เห็นผลพิวขอพูดก่อนว่า manifest มันคืออะไรคือหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่า manifest มันเหมือนเราขออะไรบางอย่างไปแล้วเราก็ได้มันมาโดยที่เรานั่งรออยู่เฉยๆคือพิวบอกเลยว่ามันไม่ใช่ไม่ว่าจะคิดจากมุมมองไหนบนโลกใบเนี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้ทุกคนนึกออกปะคำว่า manifest มันคือ3 อย่างประกอบด้วยกันอย่างแรกเลยก็คือตัวตนของเราอย่างที่2ก็คือความคิดของเราแล้วก็อย่างที่3ก็คือการกระทำของเราคือในเชิงของสมองสมองของเรามันมีสิ่งที่เรียกว่า RAS นะคะหรือว่า Reticular Activating System ซึ่งมันทำให้สิ่งที่เราโฟกัสเราสามารถมองเห็นสิ่งนั้นมากขึ้นได้คือยกตัวอย่างง่ายๆเลยถ้าเกิดทุกคนเคยเห็นคลิปคนที่เขาทำคลิปแบบว่าวันนี้จะโฟกัสสีแดงแล้วในคลิปวิดีโอเขาก็จะมีรูปสีแดงต่อกันว่าแบบเขาไปเจออะไรสีแดงในวันนั้นบ้างหรือว่าบางคลิปที่เขาคิดว่าเขาจะไปหาสีเหลืองแล้วในวันนั้นเขาเจอสีเหลืองอะไรบ้างอันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมเวลาที่เราเลือกที่จะโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำให้เราสามารถเห็นสิ่งนั้นมากขึ้นในชีวิตจริงได้ไปโดยปริยายหรือถ้าเกิดว่าตอนนี้ทุกคนมีรองเท้ายี่ห้อนึงหรือว่ามีกระเป๋าใบนึงที่ทุกคนอยากได้มากๆเราทุกคนรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นกระเป๋าใบนี้เลยไม่เคยเห็นใครใช้เลยแต่ว่าทำไมช่วงนี้เห็นกระเป๋าใบนี้เยอะจังเลยทำไมช่วงนี้เห็นรองเท้าคนใส่เยอะจังเลยคือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคนใช้เยอะหรือคนใช้น้อยแต่ว่ามันอยู่ที่สมองของเราโฟกัสอะไรยิ่งเราโฟกัสกระเป๋ารุ่นเนี้ยเราก็จะยิ่งเห็นกระเป๋ารุ่นเนี้ยเยอะขึ้นในชีวิตจริงเวลาเราออกไปข้างนอกหรือว่าเวลาเรายิ่งโฟกัสรองเท้าคู่เนี้ยเราก็จะยิ่งเห็นรองเท้าคู่เนี้ยเยอะขึ้นเวลาที่เราออกไปใช้ชีวิตข้างนอกคือการทำ vision board มันเลยเหมือนการที่เราบอกสมองทางอ้อมว่าแบบฉันกำลังโฟกัสสิ่งนี้อยู่นะเธอช่วยหาสิ่งนี้ให้ฉันหน่อยหลังจากที่ทุกคนรู้แล้วนะคะว่า manifest มันคืออารมณ์ประมาณไหนพิวก็จะมาพูดถึงว่าทำไม vision board ที่เราทำมันถึงไม่เห็นผลสาเหตุแรกเลยเนี่ยคือเราติดรูปอย่างเดียวแต่ว่าพฤติกรรมของเรามันยังเหมือนเดิมคือถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะมีชีวิตแบบคนที่หุ่นดีสุขภาพดีประสบความสำเร็จมีเงินในบัญชีเท่านี้แต่พฤติกรรมของเรา
เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกประการอยากจะหุ่นดีแต่ว่าไม่เคยเดินเลยไม่เคยไปวิ่งเลยไม่เคยไปออกกำลังกายเลยทุกคนลองมองในความเป็นจริงดูว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงที่เราจะน้ำหนักลงหรือว่าเราจะหุ่นดีขึ้นคือมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้จริงๆไม่ว่าจะมองจากมุมมองไหนก็แล้วแต่หรือถ้าเกิดว่าเราอยากมีเงินมากขึ้นแต่ทุกวันนี้เราไม่เคยถามตัวเองกลับมาเลยว่าเฮ้ยเราทำยังไงเราถึงจะหาเงินได้มากขึ้นแล้วทุกคนจะหาเงินได้มากขึ้นยังไงทุกคนจะรอใครเอาเงินมาให้เหรอคือมันเป็นไปไม่ได้อีกเช่นกันพิวก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการเป้าหมายอะไรพฤติกรรมของเรามันควรจะสอดคล้องกับเป้าหมายที่เราควรจะให้เป็นด้วยสาเหตุที่2ก็คือเราอยากได้มากๆจนเรารู้สึกว่าเรายึดติดกับผลลัพธ์ตรงนั้นอันเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าการที่เรามีความยึดติดมันเหมือนลึกๆเรากลัวว่าเราจะไม่ได้สิ่งนั้นทุกคนเข้าใจฟีลลิ่งปะคือถ้าเกิดเรารู้ว่าเราจะได้มันอยู่แล้วเราจะไม่ยึดติดเลยทุกคนเหมือนเวลาทุกคนกดสั่งของไปอย่างเงี้ยทุกคนเคยคิดป่ะว่าของมันจะไม่มาถึงบ้านไม่เพราะว่ากดสั่งไปแล้วกดจ่ายตังค์ไปแล้วยังไงของก็ต้องมาเนี่ยก็เหมือนกันเวลาที่เราใส่อะไรใน Vision Board หรือว่าเรามีความอยากอะไรก็คือเราก็แค่ส่งออเดอร์ไปแล้วก็ทำพฤติกรรมให้มันสอดคล้องแล้วเดี๋ยวสิ่งนั้นมันก็จะมาเองเพราะว่าพฤติกรรมตัวตนความคิดของเราทุกอย่างมันสอดคล้องกันหมดมันไม่มีวิธีอะไรแล้วที่มันจะทำให้สิ่งเนี้ยผลลัพธ์ตรงเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเรายึดติดกับมันมากๆก็คือลึกๆเรากลัวเราไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้รับมันเราก็เลยรู้สึกว่าเรายึดติดสาเหตุที่3นะคะที่ Vision Board ของเราไม่เห็นผลก็คือมันไม่มีแอคชั่นรองรับผลลัพธ์นั้นคือสมองของเรามันไม่ได้ดึงดูดในสิ่งที่เราอยากได้แต่ว่ามันเหมือนดึงดูดในสิ่งที่เราทำคือทุกคนนึกออกปะคือคลิปเนี้ยพิวไม่อยากให้มันดูเป็นไสยศาสตร์หรือว่าเป็นอะไรวูที่มันจับต้องไม่ได้คือพิวอยากให้ทุกคนที่ดูคลิปเนี้ยเข้าใจตรงกันในโลกของความเป็นจริงว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีเหตุมันก็ไม่มีผลนะคือต่อให้เราทำ Vision Board แบบว่าเลิศเลอ perfect energy match ก็แล้วอะไร match ก็แล้วแต่ว่าไม่เห็นผลสักทีพิวอยากให้คลิปเนี้ยมันเป็นเหมือนคำตอบของทุกคนจริงๆว่าเฮ้ยมันมาจากอะไรที่มันทำให้มันไม่เห็นผลสิ่งนั้นมันก็คือแอคชั่นของเรามันก็คือพฤติกรรมของเราที่มันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราแปะไว้ใน Vision Board นั้นมันก็เลยไม่เป็นจริงสักทีมันก็เลยไม่เห็นผลสักทีโอเคหลังจากที่ทุกคนรู้แล้วนะคะว่าทำไม Vision Board ของเรามันไม่เห็นผลหรือว่ามันไม่เวิร์กพาร์ทที่2นะคะพิวก็จะมาพูดถึงวิธี step by step ทำยังไงให้ Vision Board ที่เราทำมันเห็นผลเราควรจะใส่อะไรเข้าไปในนั้นบ้างนะคะอย่างแรกเลยสำคัญมากคือเราต้องถามตัวเองว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆมันคืออะไรคือหลายๆครั้งเลยนะเรารู้สึกว่าเราอยากได้สิ่งนู้นเราอยากได้สิ่งนี้แต่เราอยากได้สิ่งนั้นเพียงเพราะว่าคนอื่นเขามีสิ่งนั้นเราไม่เคยย้อนกลับมาถามตัวเองเลยว่าเฮ้ยคนอื่นเขามีสิ่งเนี้ยแล้วเราอยากจะมีเหมือนเขาจริงๆไหมหรือเราก็แค่ FOMO fear of missing out กลัวพลาดกลัวตกเทรนด์กลัวตามกระแสไม่ทันเฉยๆคือเราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองด้วยว่าเฮ้ยสิ่งที่เราต้องการจริงๆในชีวิตเนี้ยมันคืออะไรแล้วถ้าเกิดทุกคนนึกไม่ออกว่าทุกคนต้องการอะไรพิวอยากให้ทุกคนอย่าถามตัวเองไปเลยว่าเฮ้ยเราอยากได้อะไรแต่อาจจะเริ่มจากว่าเราอยากจะรู้สึกยังไงในอนาคตของเราคือบางทีถ้าเกิดสมมติเราโฟกัสกลับมาที่ความรู้สึกของเราเราทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากรู้สึกมีอิสระในชีวิตเราต้องทำยังไงให้เรามีความรู้สึกนี้คำตอบมันก็จะมาละหน้าที่การงานของเรามันจะต้องเป็นหน้าที่การงานที่มั่นคงเป็นหน้าที่การงานที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันสามารถมอบอิสระให้เราได้คือบางครั้งเป้าหมายของเราตัวสิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆแต่ว่ามันคือความรู้สึกที่มันจะมาพร้อมกับสิ่งนั้นที่เราต้องการถ้าเกิดทุกคนรู้สึกว่าตัวเองอยากรวยถามว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการจริงๆคืออยากรวยหรือเปล่าคือก็ใช่แหละแต่ว่าความรู้สึกที่มันมาพร้อมกับคำว่ารวยมันคือความมั่นคงมันคือความอิสระมันคือความรู้สึกปลอดภัยพิวรู้สึกว่าเป้าหมายของเรากับอารมณ์ของเราความรู้สึกของเรามันลิงก์กันอยู่เราต้องหาให้เจอทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งที่มันเป็นความรู้สึกของเราแล้วก็ฝั่งที่มันเป็นเป้าหมายของเราที่เราให้มันไปด้วยกันได้แล้วพิวรู้สึกว่า Vision Board ที่ดีมันควรจะมี emotional bonding กับเราด้วยว่าเฮ้ยเราเห็นภาพนี้เราเห็นสิ่งนี้แล้วเรารู้สึกว่า
เรามีความสุขเรารู้สึกปลอดภัยเรารู้สึกมีอิสระคือมันควรจะให้ feeling กับเราด้วยไม่ใช่แค่มองแล้วก็แค่รู้สึกดีเฉยๆแบบลอยๆแบบนั้นอะอย่างที่สองคือการ dream big แต่ว่าเราอะต้องรู้สึกว่ามันอะเป็นไปได้ด้วยอันเนี้ยพิวไปอ่านมาจากหนังสือ Manifest 7 ของ Roxy Nafousi นะคะเขาบอกว่า Vision Board ที่ดีอะอย่างแรกอะคือมันจะต้องใหญ่พอให้เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกตื่นเต้นที่บางทีเราอาจจะแยกไม่ออกว่าแบบเฮ้ยเรากลัวหรือว่าเราตื่นเต้นแต่หลายๆครั้งพิวบอกเลยว่าความกลัว something ตรงเนี้ยมันคือความตื่นเต้นที่เราอยากจะทำให้สิ่งนั้นอะมันเกิดขึ้นจริงๆอย่างที่สองก็คือไม่ไกลเกินเอื้อมจนรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าเกิดว่าเราดูปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยสมองของเราอ่ะมันจะปิดกั้นแหละมันจะไม่ค่อยอยากจะไปมองรูปนั้นแหละเพราะมันกลัวเกินมันกลัวว่าเฮ้ยไม่เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เราทุกคนเราก็จะ manifest ความเป็นไปไม่ได้ตรงนี้เหมือนกันเพราะว่า manifest ก็คืออะไรก็คือสิ่งที่เราคิดด้วยถูกไหมแล้วถ้าเกิดว่ามันดูเป็นไปไม่ได้เกินเนี่ยมันก็ไม่ดีอีกแต่ถ้าเกิดเราดูแล้วเรารู้สึกมีกำลังใจเนี่ยเราดูแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้แน่นอนเดี๋ยวฉันจะทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นอันเนี้ยคือเป้าหมายที่ดีคือภาพที่ดีมากๆที่เราควรจะแปะไว้ใน vision board ของเรานะคะก่อนที่ทุกคนจะเริ่มทำ vision board ตอนที่ทุกคนกำลังฟุ้งเฟ้ออยู่ในหัวว่าเฮ้ยสิ่งที่เราต้องการมันคืออะไรอะอาจจะแบ่งออกเป็น5อันก็คืออย่างแรกเลยก็อาจจะเป็นสถานะทางการเงินแล้วก็หน้าที่การงานของเรานะคะอย่างที่2ก็คือสุขภาพอย่างที่3ก็คือไลฟ์สไตล์อย่างที่4ก็คือเป็นความสัมพันธ์กับคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวหรือว่ากับตนเองอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่5นะคะก็คือ identity ของเราตัวตนของเราให้ทุกคนลองเริ่มหาจาก5หมวดนี้ก่อนนะคะอาจจะรูป2รูป3รูปคือมันไม่ต้องเยอะมากแต่ว่าขอให้มันลิงก์กันในหมวดนั้นเพื่อที่สมองของเรามันจะได้รู้สึกว่ามันไม่สเปะสปะเกินเหมือนมันมีจุดให้โฟกัสแค่เนี้ยก็โอเคแล้วเพราะว่าถ้าเกิดบางทีเราแปะเยอะเกินสมองเรามันก็อาจจะงงได้ว่าสรุปเธอต้องการอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยสมมุติเราเลือก3รูปในหมวดสุขภาพอย่างเงี้ยทุกคนก็อาจจะทำให้มันลิงก์กันหน่อยว่าแบบโอเคกินอาหารสุขภาพไป grocery store แล้วก็ไปออกกำลังกายดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยให้มันเหมือนมีความใกล้เคียงกันหน่อยไม่ใช่ว่าแตกต่างกันไปแบบว่าคนละโยชน์คนละอะไรอย่างเงี้ยสเต็ปที่3นะคะก็คือ action board สิ่งนี้พิวบอกเลยว่าสำคัญมากๆคืออันนี้มันเป็นวิธีที่พิวไปฟังมาจากดร. Tara Swart นะคะก็คือเป็น neuroscientist ที่พิวเมนชั่นถึงบ่อยมากๆเพราะพิวฟังเขาเยอะมากๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องสมองแล้วเขาบอกว่า vision board มันจะเห็นผลก็ต่อเมื่อมันต้องมี action board แซมอยู่ด้วยใน vision board นั้นๆอันเนี้ยคือความลับที่ทำให้ vision board ของเรามันเห็นผลเลยก็ว่าได้ action board มันก็คือ vision บวกกับ action หรือก็คือภาพที่เราแปะบวกกับพฤติกรรมที่มันสอดคล้องยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเกิดว่าภาพที่ทุกคนแปะมันคือภาพที่คนหุ่นดีพิวก็อยากให้ทุกคนแปะแอคชั่นลงไปด้วยไม่ใช่แปะแต่ภาพคนหุ่นดีแต่ว่าไม่มีแอคชั่นบอร์ดไม่มีแอคชั่นที่จะไปถึงสิ่งนั้นเลยแอคชั่นในที่เนี้ยมันก็คือการที่ทุกคนแปะภาพคนออกกำลังกายอาจจะเป็นกีฬาแบบว่าพิลาทิสก็ได้อาจจะเป็นกีฬาเทนนิสก็ได้เอาเป็นกีฬาหรือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบแต่ขอให้มันมีไปควบคู่กันก็คือโอเคแล้วเพราะว่าสมองของเราจะเชื่อมากยิ่งขึ้นก็ต่อเมื่อมันเห็นพฤติกรรมที่สอดคล้องกับสิ่งนั้นทุกคนลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าทุกคนไม่เคยออกกำลังกายเลยแล้วทุกคนแปะภาพหุ่นดีเนี่ยทุกคนคิดว่าสมองเนี่ยจะโง่ขนาดนั้นไหม ที่จะเชื่อว่าโอเคแค่แปะภาพนี้แล้วเดี๋ยวฉันจะผอมเลยคือพิวบอกเลยว่าสมองเรามันฉลาดกว่านั้นคือมันไม่เชื่อเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีภาพที่มันทำให้สมองเชื่อนิดนึงว่าโอเคเธออยากหุ่นดีใช่ไหมไหนเธอแปะภาพคนกินอาหารเฮลตี้ลงไปซิไหนเธอแปะภาพคนเล่นพิลาทิสลงไปซิไหนเธอแปะภาพคนยกเวทลงไปซิเนี่ยแล้วพอเราเห็นคนยกเวทปุ๊บเราเห็นคนกินอาหารโปรตีนสุขภาพดีปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคไหนลองจับสิ่งนี้มาทำในชีวิตจริงดูซิแล้วพอจังหวะที่ทุกคนเริ่มเอาแอคชั่นบอร์ดเนี่ยมาทำในชีวิตจริงคือพฤติกรรมทุกคนมันเปลี่ยนไปแล้วหนึ่งสมองทุกคนก็เริ่มเชื่อแล้วหนึ่งว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้แล้วหุ่นดีอันเนี้ยมันจะเป็นไปไม่ได้ยังไงในเมื่อสิ่งที่ทุกคนคิดสิ่งที่ทุกคนทำมันสอดคล้องกับจุดหมายปลายทางที่เราต้องการหุ่นดีเพราะฉะนั้นพิวบอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะ
ไม่สามารถมีหุ่นที่ดีได้เป้าหมายสุดท้ายที่เป็นไปได้เพียงหนึ่งเดียวก็คือต้องมีหุ่นที่ดีเท่านั้นแล้วเพราะว่าความคิดพฤติกรรมมันสอดคล้องกันหมดแล้วอย่างที่4นะคะคือใช้ภาษาที่มันเป็นปัจจุบันคือพิวบอกเลยนะว่าภาษาที่มันเป็นปัจจุบันกับภาษาที่มันเป็นอนาคตอะมันให้ feeling กับเราแตกต่างกันมากๆเพราะว่าสมมติทุกคนพูดว่า I am ทุกคนจะรู้สึกว่าฉันน่ะเป็นคนอย่างนั้นอยู่พิวพูดคำว่า I am confident พิวก็ต้องรู้สึกว่าพิวเป็นคนมั่นใจอยู่แล้วถูกปะแต่ถ้าสมมติพิวพูดว่า I will be a confident person หรือความหมายว่าฉันจะเป็นคนที่มั่นใจคำว่าฉันจะเป็นอ่ะมันยังไม่เกิดขึ้นแต่คำว่าฉันเป็นอ่ะมันเกิดขึ้นแล้วคือทุกคนสังเกตใช่ปะในเชิงของ grammar เวลาทุกคนบอกกับคนอื่นว่าเฮ้ยฉันเป็นคนไม่ชอบกินหวานก็คือฉันเป็นคนไม่ชอบกินหวานก็คือฉันเป็นคนไม่ชอบกินหวานไม่ใช่ฉันเป็นคนที่กำลังจะเลิกกินหวานกำลังจะเลิกกินอ่ะคือยังไม่เลิกแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนพูดว่าฉันเป็นคนไม่กินหวานอ่ะก็คือคนที่ไม่กินหวานอยู่แล้วตั้งแต่แรกเนี่ยคือความแตกต่างว่าภาษาที่เราพูดกับตัวเองอ่ะมันควรจะเป็นภาษาที่เป็นปัจจุบันเป็นภาษาที่ฟังปุ๊บรู้เลยว่าตัวตนกำลังเป็นแบบนั้นอยู่ไม่ใช่กำลังจะหรือว่า I will be ที่มันยังไม่เกิดขึ้นแบบนั้นสเต็ปที่5นะคะก็คือการ have fun กับการทำ vision board คือทุกคนอย่าเครียดพิวบอกเลยนะเวลาที่ทุกคนทำอะไรที่มันเครียดหรือว่าทำไปเพราะเครียดอะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์อะมันจะไม่ค่อยalignกับตัวเราขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนทำสิ่งไหนก็แล้วแต่แล้วทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความสุขจังเลยอะที่ได้ทำสิ่งเนี้ยทุกคนจะรู้สึกว่ามันโฟลว์มากๆทุกคนจะเห็นความเป็นไปได้ทุกคนจะเห็น opportunities ที่มันเกิดขึ้นเยอะมากๆเพราะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องเครียดเราไม่รู้สึกว่าเราจะต้องแย่งชิงเราจะต้องอยู่ในโหมด survival กับใครแต่ว่าอันเนี้ยคือเรามีความสุขกับตัวเองเราเห็นภาพอนาคตของตัวเองแล้วเราก็มีความสุขที่เราได้ทำ vision board ที่เป็นชีวิตของเราเองเป็น future self ของเราคือมันต้องเป็น vision board ที่เราทำเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเห็นภาพเนี่ยทุกวันอะแล้วเรามี inspiration ในการใช้ชีวิตอะไม่ใช่เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไหมเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไหมคือถ้ามีความคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไหมเมื่อไหร่ปุ๊บพี่บอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ไปแล้ว 50%เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะสิ่งที่มันจะเป็นไปได้แล้วมันจะเกิดขึ้นจริงๆในชีวิตของเราอะ100%อะมันต้องมาจากความเชื่อของเราด้วยว่าเฮ้ยเราต้องเห็นภาพเนี้ยคือพิวไปฟังประโยคนึงมาพิวไม่แน่ใจว่าพิวไปฟังมาจากดร. Joe Dispenza หรือว่าพิวไปได้มาจากหนังสือ Think and Grow Rich หรือว่าพิวไปอ่านมาจากหนังสือ The Power of Subconscious Mind มันเป็นประโยคว่า if you can see it in your mind you can hold it in your hands ซึ่งสิ่งเนี้ยมันหมายความว่าอะไรมันก็หมายความว่าถ้าเกิดทุกคนสามารถเห็นสิ่งนั้นในจินตนาการของทุกคนได้อะทุกคนจะสามารถจับมันได้ในชีวิตจริงแต่สิ่งแรกที่มันต้องเกิดอะคือมันต้องเกิดขึ้นในสมองของเราก่อนแล้วมันถึงจะ manifest to be in reality ของเราหรือว่ามันถึงจะ manifest มาเป็นสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้ในชีวิตจริงของเราแต่ว่ามันเกิดที่ไหนก่อนมันต้องเกิดในสมองของเราก่อนเนี่ยแหละก็คือ vision board ตอนเราทำให้ทุกคนรู้สึกสนุกกับมันรู้สึกมีแรงบันดาลใจรู้สึกว่าเอ้ยดีใจจังเลยนี่คือชีวิตของฉันที่ฉันอยากให้เป็นที่ฉันกำลังจะเป็นที่ฉันเป็นเลยนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือตอนที่ทุกคนทำ vision board ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไป serious คืออะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดขึ้นอย่าลืมดื่มด่ำกับความสนุกระหว่างทางที่เราได้เห็นภาพในหัวของเราว่าเอ้ยเราจะเป็นคนคนนี้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังทำนะคะอย่างที่6ก็คือ let go คือเราอะต้องปล่อยวางด้วยคือไม่ใช่โอ้โหยึดติดกับทุกอย่างที่แปะในรูปนั้นว่าโอ้โหฉันแปะ10 รูปต้องเป็นให้ครบ10 รูปนี้คือพิวบอกเลยนะว่าถ้ามันเป็นไปได้อะมันจะดีมากแต่ถ้าเกิดมันเป็นไปไม่ได้อะมันก็โอเคคือมันโอเคทุกคนเราลิสต์ไปตั้ง10แต่ว่าสมมุติมันเป็นจริง5เนี่ยก็เยอะแล้วเอาจริงๆคือมันไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นทุกอย่างในปีเดียว10อย่างที่ทุกคนแปะไว้อะวันหนึ่งทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะไม่ได้ต้องการสิ่งนี้แล้วก็ได้เราอาจจะเปลี่ยนใจในอนาคตก็ได้หรืออีก5อย่างเนี้ยที่มันยังไม่เป็นจริงในวันนี้มันอาจจะเป็นจริงในอีก1 ปี2 ปี3 ปีข้างหน้าก็ได้คือเราแค่ปล่อยวางให้ชีวิตอะมันได้ดำเนินไปตามไทม์ไลน์ของชีวิตทุกๆวินาทีที่เราใช้ในชีวิตจริงของเราอะพอพี่บอกเลยว่าถ้าเกิดทุกคนทำวิชั่นบวกแอคชั่นแล้วอะผลลัพธ์
มันจะต้องเป็นจริงเพราะว่ามันไม่เป็นจริงไม่ได้ก็แอคชั่นมันอไลน์กับสิ่งที่เราต้องการอะยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเกิดทุกคนมาร์กหน้าทุกวันอะทุกคนจะหน้าตาน่าเกลียดขึ้นไหมคือมันเป็นไปไม่ได้อะคือมาร์กหน้าทุกวันยังไงหน้ามันก็ต้องชุ่มชื้นมากขึ้นผิวมันก็ต้องมีความดูดีมากขึ้นอยู่แล้วถ้าเกิดทุกคนทำพฤติกรรมที่ทุกคนแปะไว้ในแอคชั่นบอร์ดอะสมมติทุกคนออกกำลังกายทุกๆวันอย่างเงี้ยทุกคนจะไม่น้ำหนักลงสัก1 ขีดเลยเหรอทุกคนจะไม่น้ำหนักลงสัก1 โลเลยเหรอมันก็เป็นไปไม่ได้อีกอะพิวขอบอกเลยว่าแอคชั่นของเราอะกับความคิดของเราความเชื่อของเราอะมันคือสิ่งที่นำทางให้เราอะไปสู่เป้าหมายของเราจริงๆทุกคนไม่ต้องมานั่งเช็คทุกวันว่าสิ่งนี้มันมาหรือยังแฟนฉันมาหรือยังหน้าที่การงานฉันมาหรือยังทุกคนไม่ต้องมานั่งเช็คแต่ให้ทุกคนถามตัวเองว่าตัวตนฉันในวันนี้มันเข้าใกล้ตัวเองในเวอร์ชั่นที่ฉันอยากจะเป็นแล้วหรือยังมันเข้าใกล้ทีละนิดแล้วหรือยังแค่นี้ก็พอแล้วคือเราแค่สำรวจพฤติกรรมตัวเองว่าแบบเรากำลังไปถูก direction หรือเปล่ามาถูกทางหรือเปล่าก็พอแล้วเพราะว่าพิวบอกเลยว่า detachment หรือว่าความไม่ยึดติดความปล่อยวางอะมันคือวิธีที่ทำให้เรา manifest ได้เร็วที่สุดแล้วสเต็ปที่7สเต็ปสุดท้ายนะคะก็คือวาง vision board ในที่ที่เราสามารถมองเห็นได้ทุกวันทุกคนอาจจะแปะใส่บอร์ดแบบนี้ก็ได้หรือว่าทุกคนจะทำใน Canva แล้วก็แปะไว้ในหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าหน้าจอโทรศัพท์อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันคือจะเป็นที่ไหนก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถมองเห็นได้บ่อยๆแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าโฟกัสจดจ่อกับมันมากถึงขั้นยึดติดนะแต่เหมือนเป็นการเช็คอินกับตัวเองนะคะว่าวันนี้สิ่งที่เราแปะไว้อะเราทำแล้วหรือยังคือถ้าเกิดสมมติเราอยากหุ่นดีอะวันนี้เรายกเวทแล้วหรือยังเรากินอาหารที่มันดีต่อสุขภาพของเราแล้วหรือยังเพราะว่าถ้าเกิดเราพยายามเตือนสติตัวเองด้วยวิชั่นบอร์ดบ่อยๆอะพิวบอกเลยนะว่ายังไงวินัยอะมันก็สำคัญกว่าแรงบันดาลใจเพราะว่าวินัยอะมันคือ system ที่เราต้อง follow no matter what คือต่อให้เรารู้สึกว่าวันนี้ไม่อยากทำแต่วินัยก็จะบอกว่าทำเหอะถึงแม้จะทำครึ่งๆกลางๆทำนิดๆหน่อยๆอะอย่างน้อยไปทำไหมไปทำให้รู้ว่าวันนี้เราทำแล้วนะพิวขอยกตัวอย่างในวันที่ energy เราไม่ดีเราป่วยอย่างเงี้ยแต่เราเป็นคนมีวินัยคือการพักผ่อนเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วพิวสนับสนุนให้ทุกคนไม่ใช่แบบว่า over productive หรือว่าอะไรอย่างนั้นนะแต่คือคำว่าวินัยสำหรับพิวมันคือการที่เราประเมินสภาพของตัวเองแล้วเราก็ทำคือถ้าเกิดว่าช่วงไหนพิวป่วยแต่ว่าพิวอยากจะออกกำลังกายสิ่งที่พิวทำคงไม่ใช่การไปเล่นเทนนิสเพราะว่าเทนนิสนี่คือไม่ได้เลยคือมันแบบว่าฮาร์ทบีทแรงเกินพิวก็จะแค่ยืดเส้น stretching อยู่บ้านแค่นี้ก็พอแล้วก็ถือว่าได้ทำแล้วไงไม่ใช่ไม่ทำเลยนึกออกปะคืออย่างน้อยเราทำเพราะว่าเรามีวินัยแต่เราไม่ต้องทำจนถึงขั้นที่มันเอ็กซ์ตรีมที่ร่างกายเรารับไม่ไหวเราก็ต้องประเมินสภาวะร่างกายของเราสภาวะ mental health อะไรใดๆของเราด้วยเราพี่บอกเลยนะว่าการที่เรามีวินัยมันจะพาเราไปถึงเป้าหมายทุกอย่างที่ทุกคนต้องการแบบจริงๆทุกคนลองดูช่องพิวอย่างเงี้ยความมีวินัยของพิวก็คือการที่พิวอัพคลิปลง YouTube ทุกอาทิตย์ถามว่าพิวมีแรงอัดคลิปทุกอาทิตย์เท่ากันหมดเลยไหมก็ไม่แต่พิวก็ทำมันอยู่ดีเพราะพิวรู้ว่าสิ่งเนี้ยมันจะพาพิวไปสู่จุดหมายปลายทางที่พิวต้องการได้แล้วพิวก็จะไม่หยุดเพราะว่าพิวรักษาสัญญาที่พิวให้ไว้กับตัวเองว่าพิวจะทำสิ่งนี้แต่ถ้าเกิดโอเคช่วงไหนพิวป่วยเนี่ยบางอาทิตย์ทุกคนก็อาจจะไม่ได้ดูแต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนพิวมีแรงพิวก็ใส่เต็มที่ทำเต็มที่ทำมันออกมาให้ดีที่สุดพิวรู้สึกว่าแค่เนี้ยก็พอแล้วก็ประมาณนี้นะคะวิธีที่พิวใช้ในการทำวิชั่นบอร์ดของพิวทั้งหมดคือพิวลองผิดลองถูกเยอะมากทุกคนพิวไม่ได้ทำวิชั่นบอร์ดแค่อันเดียวคือพิวทำมาแล้วประมาณแบบ2 3 4อันคือพิวบอกเลยว่าบางอันมันก็ไม่มีอะไรเป็นจริงเลยแล้วบางอันมันก็เป็นจริงแล้วอันเนี้ยคลิปเนี้ยพิวมานั่งหาคำตอบว่าเฮ้ยทำไมบางอย่างในบางรูปมันถึงไม่เป็นจริงทำไมบางอย่างมันถึงเกิดขึ้นจริงๆแล้ววันเนี้ยพิวก็มาบอกให้ทุกคนรู้แบบหมดเปลือกเพราะว่าพิวลองผิดลองถูกจนรู้แล้วว่าแบบวิธีไหนมันเวิร์กวิธีไหนมันไม่เวิร์กแล้วคำตอบก็ทำให้พิวรู้ว่าวิชั่นบอร์ดที่เราทำแล้วมันเห็นผลมันไม่ใช่ฟลุกมันไม่ใช่โชคดีมันไม่ใช่อะไรที่จับต้องไม่ได้เลย
แต่มันคือความคิดแล้วก็พฤติกรรมของเราที่เราทำให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของเราแค่นั้นเลยใครที่ตอนนี้อยากเริ่มทำ Vision Board นะพิวก็หวังว่าคลิปเนี้ยมันจะมีประโยชน์กับทุกคนมากๆมากๆมากๆนะคะเพราะว่าพิวไม่เคยได้ยินใครพูดถึง Action Board หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนเลยแล้วพิวรู้สึกดีมากๆที่พิวเคยฟังดร. Tara แล้วพิวเอามาปรับใช้กับ Vision Board ของพิวแล้วพิวก็เคยอ่านหนังสือ Manifest 7แล้วพิวก็มาปรับใช้กับ Vision Board ของพิวแล้วแบบเฮ้ยมันเห็นผลจริงๆมันแบบว่ามันเป็นไปได้จริงๆใครที่อยากเริ่มทำ Vision Board นะคะคือพิวบอกเลยว่าเราอาจจะเริ่มทำแบบ6เดือนก็ได้แบบ1ปีก็ได้คือเอาแล้วแต่จริตของเราเลยแต่ว่าพิวรู้สึกว่าแบบ6เดือนกับแบบ1ปีคือแบบที่ดีที่สุดสำหรับพิวนะแต่ว่าบางคนเขาอาจจะอยากทำ5ปี10ปีหรือว่า3เดือนอย่างเงี้ยก็คือให้ทุกคนไปลองให้หมดว่าทุกคนรู้สึกว่าแบบไหนมันถูกกับจริตตัวเองที่สุดนะคะเพื่อที่เราจะได้สามารถเข้าใกล้เป้าหมายนั้นได้โดยที่เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวเราจริงๆก่อนจบคลิปนี้นะคะก็เป็นการบ้านของเราเหมือนเดิมอย่างแรกเลยนะคะให้ทุกคนเขียนว่าเป้าหมายในปี2026ของทุกคนมีอะไรบ้างถ้าเกิดว่าทุกคนยึดตาม5หมวดที่พิวบอกไปก่อนหน้านี้ก็อาจจะใส่หมวดละ1ข้อ2ข้อ3ข้ออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะมาแชร์กันได้พิวมั่นใจว่าแบบเราจะได้เห็นของคนอื่นแล้วเราอาจจะเอามาเป็นอินสปิเรชันของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือพิวเป็นคนที่แบบชอบอ่านอะไรพวกนี้มากแล้วพิวรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับคนอื่นจริงๆแล้วก็อย่างที่2นะคะก็คือให้ทุกคนใส่แอคชั่นที่จะนำพาทุกคนไปถึงเป้าหมายนั้นด้วยอย่าใส่แค่ว่าหุ่นดีอย่าใส่แค่ว่าอยากรวยอย่าใส่แค่ว่าอยากได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นแต่ให้ทุกคนใส่ด้วยว่ามีพฤติกรรมอะไรมันมีแอคชั่นอะไรที่จะพาทุกคนไปถึงเป้าหมายตรงนั้นได้คือพิวเป็นคนที่ชอบทำวิชั่นบอร์ดมากๆแล้วคลิปเนี้ยก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนขอพิวมาเยอะมากนะคะทั้งในคอมเมนต์ YouTube แล้วก็ทั้งในไลฟ์ที่พิวไลฟ์นะแล้วก็มีคนขอให้พิวทำเวิร์กช็อปวิชั่นบอร์ดด้วยนะคะตอนนี้พิวกำลังแพลนอยู่แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งนี้มันได้เป็นจริงๆทุกคนสามารถไปติดตามพิวใน IG ได้นะคะเดี๋ยวพิวจะแปะไว้ให้ในปีหน้าเดือนมกราคมหรือว่าเดือนกุมภาพันธ์นะคะพิวก็เลยมีแพลนว่าพิวจะจัดเวิร์กช็อปวิชั่นบอร์ดให้ทุกคนนะคะได้มาทำสิ่งนี้ด้วยกันเป็น guided workshop นะคะหรือว่าเป็นเวิร์กช็อปที่เราจะมานั่งไกด์ไปด้วยกันพิวนี่แหละจะเป็นคนไกด์ว่าแบบให้ทุกคนทำยังไงนู่นนี่นั่นใครที่สนใจอยากจะมาร่วมอีเวนต์นี้อยากจะมาร่วมเวิร์กช็อปนี้ทำวิชั่นบอร์ดของปี2026ไปด้วยกันนะคะก็สามารถไปติดตามพิวได้ใน IG นะคะเดี๋ยวพิวจะคอยอัปเดตทุกคนนะเพราะว่าพิวคิดว่าจำนวนที่เปิดรับมันคงไม่เยอะมากพิวก็เลยอยากให้ทุกคนไปติดตามในนั้นไว้ก่อนนะคะเผื่อว่าพิวมีข่าวสารอัปเดตอะไรเพิ่มเติมพิวจะได้ไปแชร์กับทุกคนใน IG พิวนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูกันมาถึงตรงนี้แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้พิวนะคะคือพิวดีใจมากๆแล้วพิวก็รู้สึกว่าวันนี้อาจจะเป็นวันที่พิวถึง100,000 subscriber เราหรือเปล่าวันที่พิวอัพคลิปแต่วันนี้ที่เป็นวันที่พิวอัดคลิปนี้นะคะยังไม่ถึงประมาณ 98,000 แต่พิวไม่รู้เหมือนกันว่าวันอาทิตย์เนี้ยที่พิวลงคลิปเนี้ยจะถึงแล้วหรือยังนะคะพิวก็เลยอยากจะมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะไม่ว่าอะไรที่ทุกคนกำลังทำอยู่มันสามารถเป็นจริงได้อย่างแน่นอนคือภาพที่เป็นโลกเงินของ YouTube ก็อยู่ใน Vision Board ของพิวเหมือนกันแล้วตอนนี้พิวรู้สึกแบบทุกคนคือพิวไม่รู้จะพูดอธิบายความรู้สึกนี้ออกมายังไงแต่คือพิวรู้สึกขอบคุณตัวเองมากๆแล้วพิวก็อยากให้ทุกคนขอบคุณตัวเองเยอะๆคือไม่ว่าในวันนี้ทุกคนมาถึงจุดไหนก็แล้วแต่ในชีวิตพิวบอกเลยว่าผลลัพธ์ที่ทุกคนมีในวันนี้มันก็มาจากทุกคนในอดีตที่ทำให้ทุกคนมีวันนี้พิวก็เลยรู้สึกว่าพิวขอบคุณตัวตนของพิวในอดีตมากๆทุกๆอย่างทุกๆสิ่งที่ทำให้พิวมีวันนี้ที่ทำให้พิวมาเจอทุกๆคนในที่นี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอให้ปี2026นี้นะคะเป็นปีที่ดีมากๆของทุกคนแล้วก็ขอให้ความฝันของทุกคนขอให้ทุกๆเป้าหมายของทุกคนในปีนี้นะคะสามารถเป็นจริงได้แล้วพิวก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะขอให้ปี2026เป็นปีที่เราปังขึ้นไปด้วยกันพัฒนาตัวเองไปด้วยกันนะคะพิวขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย